อืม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 
นี้ก็จะเป็นวันที่31ธันวาแล้วเนาะก็จะเป็นวันหยุดสำหรับคนทุกคนนะครับสำหรับเราก็ได้หยุดตั้งแต่วันที่27นะครับยันวันที่4มกราเลยนะครับก็ขอให้ทุกคนผ่านปี2025ไปให้ด้วยกันขอให้ทุกคนผ่านปี2025ไปได้อย่างมีความสุขภาพแข็งแรงทุกคนขอให้อย่าเจ็บป่วยในช่วงวันแรกของปีใหม่นะครับขอบคุณครับอวยพรต้อนรับปีใหม่กันอย่างมีความสุขแล้วก็ปรารถนาดีขอให้ทุกคนมีความดีใจภาคภูมิใจในช่วงต้นปีของปีใหม่ทุกคนต้องสุขภาพแข็งแรงสำหรับวันการท่องเที่ยวใช่ไหมถ้าเราวางแผนการท่องเที่ยวก็ถ้าใครสุขภาพแข็งแรงก็โชคดีไปถ้าใครสุขภาพแข็งแรงก็อาจจะไม่ได้โชคอะไรเยอะเท่าไหร่นะตอนนี้ก็ค่อนข้างเย็นใช่ไหมเย็นมากครับนี่คือค่อนข้างเย็นเลยล่ะครับเนี่ยเย็นแรงทะลึกเกินนะครับขอให้ทุกคนโชคดีไปกับปีใหม่ทุกคนก็ต้องปรารถนาดีจากจริงแล้วก็ของเราทุกคนต้องมีสุขภาพแข็งแรงในช่วงปีใหม่อวยพรกันนะครับขอบคุณครับการพยากรณ์อากาศนะครับตอนนี้เมืองใหม่ของเราไทยประเทศไทยเป็นประเทศที่2นะไปเปิดกันท่องเที่ยวไปตั้งแต่วันที่27แล้วใช่ไหมเปิดนานแล้วนะครับก็เป็นการหลังจากนั้นก็จะเป็นการท่องเที่ยวระยะยาวนานนะครับเป็นการท่องเที่ยวระยะนานการท่องเที่ยวที่แบบกระตุ้นรูปแบบ